สอนทำบัตรดอกไม้หน่อยค่ะได้เลยค่ะแบบนี้ใช่ไหมคะมาทำไปด้วยกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆเตรียมดอกไม้ที่ต้องการนำมาทำบัตรไว้ก่อนนะคะวันนี้นะคะเราจะทำเฉพาะส่วนที่เป็นดอกค่ะอย่าลืมถ่ายรูปดอกไม้และใบไม้แยกกันนะคะนำเข้ารูปภาพดอกไม้ของเราที่ถูกลบพื้นหลังออกแล้วค่ะเข้ามายังแอป Procreate ค่ะหลังจากนั้นนะคะปิดเลเยอร์แบ็กกราวด์เอาไว้ก่อนได้เลยค่ะเข้าไปที่การปรับแต่งสีนะคะหลังจากนั้นลดความอิ่มตัวของสีลงค่ะแล้วปรับความสว่างของดอกไม้ขึ้นนิดหน่อยค่ะขยับรูปนะคะให้อยู่ตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆทำการคัดลอกเลเยอร์ทั้งหมดเอาไว้ค่ะเข้าไปที่ไลบรารีของแปรงนะคะกดบวกเพื่อสร้างหัวแปรงขึ้นมาใหม่ค่ะกดเข้าไปที่รูปร่างค่ะทำการแก้ไขรูปร่างนะคะกดที่นำเข้าค่ะแล้ววางรูปที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่ค่ะเข้าไปที่การตั้งค่าเส้นค่ะระยะห่างนะคะให้เพื่อนๆปรับมาทางขวาให้สุดเลยค่ะกดเข้าไปที่รูปร่างอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่องของจำนวนนะคะให้เพื่อนๆใส่ไว้ที่2ค่ะเข้าไปที่การแสดงผลค่ะให้เพื่อนๆเลือกที่โหมดล่างสุดเลยนะคะเข้าไปที่การตั้งค่า Apple Pencil ค่ะความทึบนะคะให้เพื่อนๆปรับเป็นไม่มีค่ะตั้งค่าคุณสมบัติของแปรงค่ะขนาดสูงสุดนะคะให้เพื่อนๆปรับตามใจชอบได้เลยค่ะวันนี้ปรับไว้ที่ 655% ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆกดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะเมื่อได้หัวแปรงแบบนี้แล้วนะคะให้เพื่อนๆกดสร้างซ้ำขึ้นมาอีก1ครั้งค่ะแล้วกดเข้าไปที่หัวแปรงใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาค่ะเข้าไปที่รูปร่างค่ะในช่องของจำนวนนะคะให้ลดค่าไว้เพียงแค่1ค่ะเข้าไปที่ไดนามิกของสีนะคะในช่องสีของเส้นนะคะใส่ค่าไว้ที่ 13% ค่ะส่วนสีรองนะคะใส่ไว้ที่ 65% ค่ะหลังจากนั้นนะคะกดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะใช้ปากกาของเรานะคะสไลด์หัวแปรงด้านล่างมาทางขวาแบบนี้ค่ะจากนั้นทำการรวมแปรงทั้ง2เข้าด้วยกันค่ะกดเข้าไปที่หัวแปรงอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วทำการตั้งชื่อหัวแปรงของเราให้เรียบร้อยค่ะก่อนทำการสแตมป์ดอกไม้ค่ะเพื่อนๆปรับ opacity ลงไว้ที่ 70% ค่ะเพื่อให้มองเห็นส่วนของเกสรดอกไม้ชัดเจนขึ้นค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและนี่ก็คือหัวแปรงที่เราได้สร้างกันในวันนี้ค่ะเอาไปลองทำใช้งานกันดูนะคะทำได้หรือไม่ได้มาบอกด้วยนะ